เค สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับครูเก๋กับครูแคทรีนาเบลสอีกครั้งนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยให้ฟังถึงเรื่อง What is an old soul นะคะจิตวิญญาณเก่าแก่คืออะไรนะ What is the journey of the soul นะคะก็การเดินทางของจิตวิญญาณคืออะไรนะคะ So everybody welcome Katharina bless our Guru teacher. Hello, everybody. Uh, It's difficult to explain. I was thinking a lot about it because we have a linear concept. ก็คือว่าเรื่องที่จะคุยกันเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะคะคือครูก็รู้สึกคิดหนักในการที่จะอธิบายเรื่องนี้นะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยมนุษย์ธรรมดาอย่างเราเนี่ยเราจะมีการคิดแบบแบนราบค่ะเรายังอยู่ในโลกของอาจจะยังเข้าไม่ถึงนะฮะในการที่ครูจะอธิบายเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เป็นไปได้ยากนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนมีคำถามให้เขียนมาในแชทนะคะเดี๋ยวครูเกศได้อ่านนะคะค่ะBecause the fact is that our soul is in a completely different dimension than our body. การที่จะเข้าใจเรื่องราวของจิตวิญญาณนะคะยากมากเพราะจิตวิญญาณของเราอยู่คนละมิติกับร่างกายหรือกายเนื้อของเรานะคะ So the concept of this is we always can tell stories or metaphor, but we cannot explain it with the logical mind, which is connected with the linear way of thinking. นะคะก็คือว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะอธิบายกับทุกๆคนได้เข้าใจนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้อุปมาอุปไมยเพราะว่าเราจะไม่สามารถพูดได้ตรงๆเลยเพราะว่าทุกคนจะไม่สามารถเข้าถึงโดยการใช้ความคิดธรรมดาของมนุษย์ธรรมดาอย่างเรานะคะ So when we look at that, we have to put at some point the beginning. นะก็ถ้าเกิดเราจะเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณนะคะเราต้องกลับมาดูตอนต้นๆสักนิดนึง Somehow my picture vanished. What happened? Okay. No. Okay. So I have hit something and I suddenly was about to be kicked out of the meeting. So, well, when we put it, as I like to put it, as a computer game story first, because this is something what most people understand today. นะคะก็ครูจะเปรียบเทียบนะคะการเดินทางของจิตวิญญาณของเรากับเกมคอมพิวเตอร์นะคะเพราะว่าน่าจะเป็นวิธีที่เราจะสามารถเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ So we all know that when we can create a computer game, we have this modules and all that kind of stuff, the programs that we need to make a game. We make metrics first, and then we insert players. นะคะก็คือเปรียบเทียบได้กับเหมือนนะคะหรือตอนนี้เรากำลังจะเปรียบเทียบเรื่องของจิตวิญญาณนะคะกับเกมเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนสามารถสร้างเกมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาได้ใช่ไหมคะโดยการที่สร้างเป็นระบบ The Matrix ขึ้นมาก่อนใช่ไหมเป็นวงจรเป็นอะไรก็ตามแต่แล้วก็เป็นโปรแกรมเป็นอะไรก็ตามแต่เสร็จแล้วก็ถึงจะเอาตัวละครในเกมไปวางไว้ทีละตัวนะคะ Can you please tell them maybe to turn off the cameras? I had a little bit flickering so it's better if they turn off cameras. It's easier with the connection. Okay, ทุกคน Okay, sorry about that, but sometimes we get a little bit problem with the connection. โอเคนะคะถ้าเกิดว่าปิดจอก็ได้ค่ะปิดจอภาพก็ได้ค่ะเพราะว่าพอเปิดจอเยอะๆเนี่ยค่ะมันจะทำให้สัญญาณจากคนพูดเนี่ยมันจะไม่ชัดนะคะค่ะอาจจะเหลือไว้สักคนหนึ่งก็ได้ค่ะเหลือไว้สักคน2คนนะคะไม่ต้องปิดทุกคนก็ได้เดี๋ยวเราจะเหงา No, just leave it. It's okay. Don't worry. เนาะโอเคทุกคนปิดกล้องค่ะปิดกล้องเลยค่ะ If you want to ask something, but it's maybe easier. It's just for the connection easier, you know. โอเคว่าสัญญาณมันจะดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการจะถามอะไรนะคะก็ให้เปิดกล้องนะคะแล้วก็ยกมือขึ้นถามนะคะมันจะมียกมือในซูมนะคะหรือว่าแชทมาถามก็ได้นะคะ
Yeah, chat is okay, everything's okay, but just not the picture in the moment because that needs a lot of more energy, more หญิงชาตยากับคุณพราวค่ะพราวศรีช่วยมิวไมค์ด้วยนะคะปิดเสียงนะคะ because they told me not very good connection, so I don't want to lose the connection. No. โอเคค่ะเพราะว่าตอนนี้สัญญาณของครูแคทรีนาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่ามีคนเปิดจอเยอะๆนะคะไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่าว่าถ้าเราเปิดจอเยอะมันจะสัญญาณจะไม่ค่อยดีนะคะ Okay, so let's go back to that computer game. So there was a big team of people. They had all different kind of ideas and qualities, and they started to put the metrics together. And one inserted pine trees, another one inserted palm trees, and they had all kind of things that they had the idea to put that metrics together with a very, very beautiful landscape and backstage. นะคะก็คือว่าเราก็ลองนึกละกันว่าเวลาเราจะทำเกมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเกมหนึ่งทุกคนเราจะต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมนึกถึงเกมที่เราเล่นน่ะมีต้นไม้มีบ้านมีตัวละครมีตัวเล่นนั่นนี่โน่นใช่ไหมคะประมาณนั้นนะคะ So at the moment when this is all done now, they decide now we have to put in some life form to play in there. Now we want to enjoy the game. นะคะแล้วก็เสร็จแล้วพอมีตัวละครแล้วก็เป็นยังไงคะก็เอาคิดบทขึ้นมาใช่ไหมคิดบทขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงดีให้เกมนี้มันสนุกใช่ไหมคะทุกคน And a metaphor is not a fact. This is a story giving you a picture about something. นะคะการที่ตอนนี้เราคุยให้ฟังแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้นึกตามไปได้นะคะเป็นอุปมาเปรียบเทียบนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดจริงๆเนี่ยทุกคนคงงงใต้ไม่เข้าใจนะคะเรามาเปรียบเทียบอุปมาเป็นเกมให้ทุกคนเห็นภาพของการสร้างนะคะ So at one point we have inserted even part of ourselves. The computer programmers have part of themselves put into this matrix. นะคะเสร็จแล้วก็มียังไงคะเสร็จแล้วพอเรามีหมดแล้วมีตัวละครมีนั่นมีนี่เราวางไว้หมดแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มสร้างโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้โปรแกรมนี้มันเป็นรันในระบบใช่ไหมคะรันในระบบ The Matrix เนี่ยนะคะ So in that moment now we have a split, and we can now say that the computer programmer is the soul, and I am here the individual here the physical body. นะคะทุกคนคะคอมพิวเตอร์โปรแกรมที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะเปรียบเทียบได้กับจิตวิญญาณของเรานี่แหละค่ะนะคะเปรียบเทียบกับจิตวิญญาณของเรานี่แหละแล้วก็ตัวเราเนี่ยอยู่ใน physical body ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีร่างกายนะคะ So once we have the computer programmer up there, remember I gave you the picture from the helicopter. Can you give that please quickly? นะคะก็คือว่าทุกคนจำได้ไหมคะว่าครูเคยพูดถึงเรื่องเฮลิคอปเตอร์นะใครจำได้พิมพ์ในแชทมานะคะว่า111นะคะแล้วก็นี่ครูกำลังเปรียบเทียบนะคะว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังมองลงมาเหมือนเราอยู่คอมพิวเตอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์ข้างบนเนี่ยนะคะถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรเฮลิคอปเตอร์นะคะให้ตามไปย้อนดูคลิปเก่าก่อนหน้านี้ของครูเก๋ในเพจนะคะเพจคืนเสียงหัวเราะที่หายไปนะคะ So it's imagine now we have that helicopter in the beginning when we were going into the matrix, that was all very clear and the connection was always here. โอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนจะมาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยก่อนที่เราจะลงเล่นเกมของเราเนี่ยนะคะแล้วเราจะมาเล่นตอนนี้เราเป็นตัวเล่นใช่ไหมร่างกายของเรานี้เป็นตัวเล่นนะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาอยู่ในตัวเล่นเนี่ยเราก็คืออยู่บนเฮลิคอปเตอร์ข้างบนค่ะทุกคนเรามองลงมาก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นยังไงบ้างนะคะ So then we got lost in the game and we got lost and more and we have unfinished business and we started life in this realm because we made it real here for us, for our consciousness, because we have been inside of the matrix.
นะคะทุกคนนึกภาพตามนะตอนแรกก่อนที่เราจะมาอยู่ในตัวเล่นตัวเนี้ยเราเห็นหมดเลยนะเราอยู่เฮลิคอปเตอร์ปะรู้ละว่าจะลงมาทำอะไรบ้างใช่ไหมคะแต่ปุ๊บเว้ยพอเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรามองเห็นทั่วไหมเราไม่เห็นละใช่ไหมเราไม่เห็นละเราก็เริ่มแบบโปรแกรมมันเป็นยังไงอะไรเริ่มงงละใช่ไหมคะเพราะว่าเรามองไม่เห็นทั่วแล้วอ่ะอันนี้ทำให้นี่เองไงทุกคนเราจึงหลงทางไงคะ And since one of the agreements was that the moment that we are here, we have a free will to experience and explore whatever we want. ทุกคนคะก่อนที่เราจะลงมาอยู่ในร่างนี้เนี่ยเราเองนะคะที่อาสาลงมานะคะเราเองนะคะที่เต็มใจลงมาเล่นเกมนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นการตัดสินใจเพราะฉะนั้นทุกคนจึงมีการตัดสินใจได้โดยอิสระของตัวเองนะคะ So when we start here now, you can also imagine that the computer programmer is also coming from somewhere. So there is already a past behind there, a limit somehow. นะคะทุกคนเห็นหรือยังคะว่าคอมพิวเตอร์โปรแกรมนี้มันถูกสร้างไว้แล้วใช่ไหมคะถูกสร้างไว้แล้วโดยตัวของเราเองใช่ไหมคะ So this lineage, we don't count now from the old soul. We leave that in the background. So we talk about old souls and souls journey from that moment on. When we split, when part of this programmer came as a human being into that 3D matrix. นะคะทุกคนคะก็เหมือนกับว่าโอโซเนี่ยเพราะวันนี้เราจะพูดเรื่องโอโซใช่ไหมคะจิตวิญญาณเก่าแก่เนี่ยคือเราเป็นจิตวิญญาณอยู่แล้วใช่ไหมคะเราเป็นจิตวิญญาณอยู่แล้วก่อนที่เราจะลงมาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราเองนี่แหละก็คือจิตวิญญาณที่เก่าแก่คือโอโซอยู่แล้วนะคะ But this is very important to understand because in a linear way of understanding, it's very difficult to explain. ทุกคนลองคิดเป็นภาพอุปไมยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราอธิบายตรงๆเนี่ยนะคะทุกคนจะไม่เข้าใจเพราะว่าความคิดหรือระดับมันสมองของมนุษย์อย่างเราเนี่ยไปไม่ถึงค่ะ And somewhere the computer programmer has a life too. So there are many lives, like the balloon that I explained. When the divine is like the life force, we are all part of this life force. แล้วทุกคนคะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยที่เราอยู่บนข้างบนเนี่ยก่อนที่เราจะลงมาอยู่ในร่างเนี่ยร่างเก๋เนี่ยนะคะและนี่คือโปรแกรมเก๋นะแต่ว่าตอนที่เราอยู่ข้างบนเนี่ยอันนี้แค่บีบลงมานิดเดียวเป็นเก๋นะคะแต่ว่าจิตวิญญาณจริงๆของครูเก๋เนี่ยนะไม่ใช่ของครูเก๋หรอกทั้งหมดเนี่ยที่ใหญ่กว่าเนี่ยนะปิดลงมาเป็นครูเก๋นิดเดียวใช่ไหมแล้วก็ไปเป็นคนอื่นด้วยนะไปเป็นคนอื่นด้วยไม่ใช่ลงมาเป็นครูเก๋คนเดียวนะคะSo you can imagine that in the very beginning, say, when we have created this, there were not so many souls here incarnated because this was just the start of a project. ทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะในตอนแรกสุดเลยเนี่ยในตอนแรกสุดนะคะก่อนที่ทุกคนที่อยู่บนหอข้างบนจะลงมาเนี่ยนะคะในเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นเลยก่อนที่ทุกคนจะลงมาอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยทุกคนคิดว่ามีเยอะไหมมีหลายคนที่ได้ลงมาไหมคะอาจจะไม่เยอะเนาะเพราะว่ามันยังเป็นช่วงเริ่มต้นของการลงมาสร้างโลกมนุษย์ใช่ไหมคะลงมาเล่นเกมมนุษย์เนี่ยนะคะSo, but at one point when we started to live here, to have family, to have children, start really life, there were some others that were interested and asked if they also could be incarnate in this world. นะคะเสร็จแล้วเป็นไงคะแค่ไม่กี่คนที่ลงมาตอนแรกใช่ไหมก็เริ่มแตกลูกแตกหลานเนาะมีครอบครัวมีอะไรเนาะจนกระทั่งมีใครลงมาด้วยพระพุทธเจ้าก็ลงมาใช่ไหมคะลงมาเกิดเนี่ยบนคนนั้นคนนี้ก็ลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ But in the very beginning, that according to a spiritual source that I trust, the souls that became human in the beginning was about 0.5% of humanity today. So about 0.5% of humanity today are these very old souls.
โอ้ทุกคนคะตอนที่จิตวิญญาณที่ลงมาครั้งแรกของการสร้างโลกเนี่ยนะคะแห่งการสร้างลงมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะครูบอกว่านะคะพอตายแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยคือโอโซหรือจิตวิญญาณที่เก่าแก่นะคะคือเคยมาแล้วก็กลับไปแล้วก็มาอีกตรงนี้แหละค่ะที่ครูแคทรีนาเชื่อว่านะคะปัจจุบันนี้เนี่ยมีโอโซจิตวิญญาณที่เก่าแก่อยู่น่าจะครึ่งของโลกมนุษย์เราเลยนะคะใครคิดว่าตัวเองเป็นโอโซบ้าง So you can imagine, and this is just again, it's a very narrow perspective that I need to give you as a picture. We went through many lifetimes, we have children, our souls reincarnated again within our ancestry lines. And so humanity grew bigger and went through many different cycles. นะคะทุกคนคะทุกคนเนี่ยอย่างเราเนี่ยI believe I'm one of the Ozo เนี่ยกูเกดเชื่อว่ากูเกดเป็นหนึ่งในโอโซเนี่ยคือจิตวิญญาณเก่าแก่ที่น่าจะมาเกิดเนิ่นนานแล้วกูเกดจึงมีความรู้บนโลกนี้มหาศาลมากมายแล้วก็เนี่ยคือแต่ละคนนะทุกคนเราไม่ได้เกิดมาชาติเดียวใช่ไหมถ้าเปรียบเป็นภพชาติเนาะทุกคนก็เป็นโอโซเกิดมาหลายภพชาตินะเป็นคนนั่นคนนี้เราเองอาจจะเป็นบรรพบุรุษของเราเองก็ได้นะตอนเนี้ยAnd when we talk here about old souls, we're not talking just about the planet Earth. There are many other planets have had beings too, and they see the different races, you know, like we have different races, and so it just grew and grew and grew. โอ้ทุกคนคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยสมมุติว่าเฮลิคอปเตอร์ของเราเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนกันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคนเหนือจักรวาลเหนือท้องฟ้าครูบอกว่าไอ้ที่ลงมาเกิดกันเนี่ยไม่ใช่แค่ในโลกมนุษย์นะทุกคนไม่ใช่แค่ในโลกมนุษย์นะเพราะมันมีดาวนั่นดาวนี่จักรวาลน้อยใหญ่อะไรอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราคนเดียวเนี่ยนะคะอาจจะเคยไปเกิดที่ดาวนั่นดาวนี่มาเยอะแยะมากมายนะคะเกิดแล้วก็กลับไปแล้วก็ลงมาใหม่ดาวนั้นดาวนี่ใช่ไหมคะคือตอนนี้ครูเก๋ก็อาจจะไปอยู่ดาวไหนมาก่อนแล้วก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ลงมาเกิดในดาวนี้ไหนใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบครูเก๋บ้าง So now just to make a very long story short, you maybe heard about the Mayan calendar. นะคะเอาสั้นๆเลยนะคะทุกคนเคยได้ยินมายัน calendar ไหมปฏิทินชาวมายันนะคะ And the Mayan calendar is quite a very good actually a perfect way to explain time. So it looks a little bit the form like a pyramid. We have different, like I call it now ages to make it easier to understand. นะคะครูบอกว่าถ้าเกิดเทียบกับแบบเนี่ยระยะเวลาเนิ่นนานเนี่ยให้ทุกคนไปดูปฏิทินมายันนะคะปฏิทินมายันเนี่ยจะบ่งบอกถึงการเวลาแห่งโลกหรือกำเนิดเนี่ยได้ง่ายที่สุดได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ครูเก๋ก็ไม่เข้าใจนะครูเก๋ยังไม่เคยศึกษาแต่ครูบอกว่ามันจะเป็นเหมือนเวลาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นพีระมิดขึ้นไปอย่างเงี้ยใครเข้าใจบ้างเนี่ยเขียนมาให้ฟังหลายอ่านด้วย It's a bit like a spiral, you know, you have one round and then the next and the next. So now we are on the top of that spiral. Every layer is there now. Every layer is there. And we are at what is the end of the times. That was 2012. ทุกคนคะปฏิทินมายันเนี่ยมีจุดจบที่2 ปี 2012 ดูไลฟ์นี้จบแล้วทุกคนกลับไป Google ปฏิทินมายันนะคะที่ครูบอกว่ามันเป็นรูปร่างเหมือนพีระมิดขึ้นมาเนี่ยนะคะการเวลามันจะเป็นเหมือนสไปรัลนะคะเวลาเนี่ยสไปรัลมาเรื่อยๆแล้วก็แคบลงเหมือนรูปร่างพีระมิดใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมาถึงจุดสุดยอดของเวลาแล้วทุกคนซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2012 ค่ะBecause the thing is, once we start the cycle, we have to go all the way. นะคะก็คือว่าพอเราเนี่ยนะคะเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของไซเคิลของวงจรเนี่ยเราก็ต้องไปให้สุดนะคะเราไม่สามารถหยุดตรงไหนได้นะคะ
So in general, we talk about karma here. There are some who made it out before. We talk about ascended masters that have moved beyond the reincarnation cycles. They don't need to come back. นะคะแล้วก็มันก็จะมีมาสเตอร์ที่เหมือนบรรลุทำไปแล้วอะไรเงี้ยที่ครูพูดว่า ascended master นะคะคือมาสเตอร์ที่ยกระดับตัวเองได้ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่กลับมา incarnate หรือไม่กลับมาอยู่ในวงจรเวลานี้แล้วนะคะ So these definitely were also from the very old souls, or some that have been inserted from a higher realm to achieve something and went out again. นะคะครูบอกว่าจิตวิญญาณของมาสเตอร์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นโอโซเหมือนกันนะคะเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะมีมาแบบสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะมาแบบสูงอยู่แล้วแล้วก็พอลงมาอีกก็พอเก็บเกี่ยวพอเก็บเกี่ยวได้สุดแล้วใช่ไหมคะก็จะขึ้นไปอยู่ณที่ที่จากมาโดยที่ไม่มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนนั้นก็คือยังเป็นเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะคะ So because there is now today is a problem with the old souls. ตอนนี้นะคะเวลานี้นะคะเป็นเวลาที่เหล่าโอโซทั้งหลายเนี่ยมีปัญหาค่ะ Many of the old souls have gone through so horrible patterns and have experienced the drowning of the world that we need to be very careful to reprogram their negative fear aspect. นะคะก็คือว่าโอโซหลายๆดวงนะคะจิตวิญญาณเก่าแก่หลายๆดวงที่อยู่ณตอนนี้นะคะในช่วงเวลานี้เลยนะคะทุกคนจะต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ค่ะที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ When we look at the Mayan calendar, there is one cycle that is 5,000+ years. Mayan calendar นะคะก็คือว่าทำไมนะอะไร 5,200. I don't remember exactly the number. There is one cycle. One of these plateaus is a 5,000+ year cycle. ทุกคนค่ะก็คือว่าในปฏิทินมายานที่เขาบอกว่าเป็นวงจรเป็นเวลาเป็นสไปรัลแล้วค่อยๆแคบขึ้นมาใช่ไหมคะวงหนึ่งเนี่ยใช้เวลา 5,000 ปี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 นะคะ 5,000 ปีกว่า 5,000 ปีกว่า Exactly, it's more than 5,000. Yeah, so this is the like in Buddhism it also says the each Buddha will incarnate every 5,000 years exactly. อันนี้ใครเป็นศาสนาพุทธนะคะน่าจะเคยได้ยินว่าพุทธศาสนาก็เขียนไว้ว่าทุก 5,000 ปีจะมีพระพุทธเจ้ามาเกิด1 องค์ So that Buddha Maitreya is the new now. Yeah, ก็คือ kind of the world teacher. What they call. โอเคนะคะอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะบุตดาหรือไมเตรยะทุกคนเคยรู้จักไหมคะพระศรีอริยเมตไตรนะคะแต่ถ้าภาษาเป็นศาสนาคริสต์ก็คือเมตรยานะคะก็คือคนเดียวกันก็คือคนที่เป็น world teacher เป็นครูของโลกนั่นเองค่ะ So you can imagine that when we are very, very old souls and hear a lot, then every 5,000+ years was also a very big catastrophe that destroyed the whole civilization. There was the drowning of Atlantis, there is Lemuria before, whatever, it doesn't matter how many, but each time we've been involved and we also died and we've been involved in the really, really bad stuff. โอเคทุกคนคะทุก 5,000 ปีนะคะในการเปลี่ยนยุคของพระพุทธเจ้าหรือเมตรยาเนี่ยนะคะมันจะเกิดหายนะของโลกขึ้นนะคะเพราะว่ามันคือการพลิกกลับของขั้วโลกนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการล่มสลายของแอตแลนติกส์หรือการล่มสลายของอะไรคะเลมูเรียนะคะอารยธรรมมูเนี่ยนะคะแล้วก็ในตอนที่ 5,000 ปีล่มสลายเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้มันหายนะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ So even if you look back in history here, very simple, about 5,000 years ago, there was suddenly a civilization out of the nothing. Nobody knows what was before. So that again, you know, we have been destroyed. And this now
is the first time civilization is not being destroyed. Wow. So this time is also the cycle of first 5,000 time. years. The No. very first time. But now is it another cycle of the 5,000 years? We Right? just started in 2012 a new cycle. Wow. We're still here. โอเคทุกคนคะมันน่าตื่นเต้นมากเลยทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยกำลังอยู่ในไซเคิลใหม่ของการเริ่มต้นใหม่ทุก 5,000 ปีนะคะซึ่งมันสตาร์ทเมื่อปี 2012 มันสตาร์ทในปี 2012 นะคะซึ่งแคทเธอรีนาบอกว่าการสตาร์ท 5,000 ปีครั้งนี้เนี่ยมันน่าแปลกใจที่มันไม่ได้ทำลายล้างเหมือนตอนที่ทำลายล้างอารยธรรมแอตแลนติสหรือเลมูเรียWow, it's exciting. ตื่นเต้นมากทุกคน Yeah, and even further back from Lemuria, because we have not been in the beginning when we came. We have not been in such density as we are now. It's like we went down, you know, the consciousness level, back to zero and rising again. ทุกคนคะก็คือมันเหมือนกับว่าจริงๆในคริสต์ในพุทธในอะไรก็พูดไว้นะว่ามันจะถึงยุคสุดท้ายอะทุกคนยุคสุดท้ายนะยุคสุดท้ายก็คือการเปลี่ยน 5,000 ปีนี่เองทุกคนที่ในทุกศาสนาจะเขียนบอกไว้ว่ามนุษย์จะมีความชั่วเกิดขึ้นใช่ไหมมนุษย์จะถึงจุดต่ำสุดของสติตระหนักรู้นะคะคือถึงจุดต่ำสุดอะก่อนที่มันจะเปลี่ยนยุคอีกครั้งหนึ่งแล้วสติตระหนักรู้ของมนุษย์เนี่ยถึงจะมีการชิฟต์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เขียนแชทมาด้วยจะพูดอยู่คนเดียวนะเหงานะเข้าใจไม่ได้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย But of course, we are still within the whole chaotic transition. And the First, Second World War and a lot of other things, they were actually here to wipe out most of humanity, but they didn't succeed and they didn't succeed. And they are, we call them the white hats or other names for them. There is some groups in the world and very many individuals who are working for the transition to be as smooth as possible. ทุกคนคะก็คือว่าทุกคนก็จะเห็นไหมในช่วงหลังๆเนี่ยพอมันเริ่มจะเปลี่ยนยุคทุกคนก็จะเห็นสงครามโลกทั้งหลายเกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยครูก็บอกว่ามันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า white hat หรือหมวกขาวคนกลุ่มหมวกขาวเนี่ยนะคะที่เป็นเหมือนกับว่ารวมกลุ่มกันขึ้นมานะคะเพื่อช่วยกอบกู้โลกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ Now what is happening, of course, the whole that, you know, this is like if somebody's moving into something else, if you move house and move in another house, we have to take everything what is, maybe you live in that house 20 years or longer, and there's a lot of stuff there that you have to take out and start to throw away, start to let go. ทุกคนคะทุกคนจินตนาการเปรียบเทียบนะคะถึงเวลาเราจะย้ายบ้านใหม่นะคะเวลาเราจะย้ายบ้านใหม่เนี่ยเราจะต้องทำอะไรก่อนคะทุกคนเราจะต้องเคลียร์บ้านเก่าให้สะอาดใช่ไหมคะแล้วก็อันไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งไปใช่ไหมเราจะไม่เอาติดไปที่บ้านใหม่ของเรานะคะก็เปรียบเทียบได้กับตอนนี้เลยค่ะSo we have in the moment, it's like, first of all, we have to get everything what is negative from that old energy, that heavy old energy out to be able to move in a higher energy and to balance it. ทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะพลังงานเก่าๆนะคะใน 5,000 ปีที่ล่มสลายไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องทิ้งนะคะไม่เอาไปด้วยนะคะสิ่งที่เราจะเอาขึ้นไปด้วยเนี่ยในแห่งการเปลี่ยนยุคนี้นะคะก็คือพลังงานที่สูงขึ้นเท่านั้นนะคะสูงที่เราจะสามารถเอาติดไปด้วยได้เท่านั้นนะคะ And there, I mean, if you look back in history and then what everything's coming to the surface now, you see that not everything what is coming to the surface is very nice. There is really horrible stuff coming up now. ทุกคนคะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนสังเกตโลกให้ดีนะคะว่ามีอะไรที่เปิดเผยออกมาเยอะแยะมากมายเลยและทุกคนจะเห็นว่าสิ่งที่กำลังเปิดเผยออกมาต่อมวลมนุษยชาติตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องดีเลยใช่ไหมทุกคนมีแต่เรื่องเลวร้ายนะคะเก่า
ที่กำลังถูกเปิดเผยออกมามากขึ้นและมากขึ้นใช่ไหมคะที่เราจะพุ่งขึ้นไปสู่พลังงานใหม่ได้นะคะ So we can imagine when now we are moving into a higher frequency again, that what is in the lower frequency and what before was karma is just being dissolved, because in the higher frequency it just dissolves, because if we go into higher light, darkness cannot come with us. นะคะทุกคนคะก็คือว่า frequency เก่าๆความถี่เก่าๆพลังงานเก่าๆเนี่ยจะไม่สามารถตามขึ้นไปได้นะคะในโลกยุคพลังงานใหม่นี้แล้วนะคะ So this is one reason why we have oh please everybody mute ถ้าเดี๋ยวเข้ามาส่งไม่ใช่หรอแอนช่วยมิวไม่ก็ฉีดนี่ไงฉีด please mute ทุกคนช่วยมิวไมโครโฟนนิดนึงค่ะน่าจะเป็น You can mute everybody, Kay. You have to go to participants and mute. เดี๋ยวนะ so I go to participants Yes, click participants and then you see because mute all okay got it okay oh no no I cannot mute all because if I mute all I mute you as well เดี๋ยวทุกคน No, I just unmute. That's okay. Okay. I just didn't see it. Okay. Now we got it. So where was I? I just lost the. Help me out. What did I say last? So the old frequency cannot go into the new high frequency as well. Yes, because you imagine that like it's again like the radio station or the TV station, when we move from one to other, you cannot bring the old station into the new. It's going to be a new station. So that is the difficulty that we have in the moment, because even the old way, everything is a program. ทุกคนคะทุกคนคิดง่ายๆเลยว่าเวลาตอนนี้เราเล่นเกมอยู่ใช่ไหมเราอยู่ในเกมนะคะแล้วเรากำลังจบสเตชันเดิมละเราจบไอสเตชันเดิมละเรากำลังจะไปเล่นสเตชันใหม่ใช่ไหมคะถามว่าเราจะเอาพลังงานของไอสเตชันเดิมเนี่ยไปเล่นในสเตชันใหม่ได้ไหมไม่ได้ก็คือเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยพลังใหม่ใช่ไหมที่เราขึ้นมาจากสเตชันเก่าแล้วเนี่ยนะคะSo this is why it is also so difficult, and it's for old souls. It's more difficult also because they have much more programming than a soul that is coming in more frequently. ทุกคนคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องเผชิญนะคะโดยเฉพาะพวกโอโซหรือจิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลายแหล่นี้นะคะมันยากมากเลยที่จะขยับขึ้นไปเล่นเกมใหม่นะคะเพราะว่าพอยิ่งมาเกิดได้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยนะคะมาเกิดนั่นนี่โน่นมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งมีการโปรแกรมนะคะรับโปรแกรมต่างๆอยู่ในตัวเข้ามาเยอะมากเลยนะคะจึงยากนะคะยากกว่าจิตวิญญาณใหม่ด้วยซ้ำนะคะ But still, it needs the old souls to lead you out of all this chaos, because they are the only ones who still have the experience and somewhere far inside the remembrance from the beginning, and the beginning we need for the end. นะคะถึงแม้ว่าไอ้พวกโอโซเนี่ยมันจะยากมากเลยนะที่มันจะไปใหม่นะที่มันจะเข้าสู่อันใหม่ยิ่งกว่าจิตวิญญาณใหม่ใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพวกเรายังจำเป็นต้องพึ่งพวกโอโซเหล่านี้เพราะพวกนี้เนี่ยลงมาเกิดตั้งแต่เริ่มสร้างจึงรู้ว่าโลกเนี้ยสร้างขึ้นมาทำไมอะไรอย่างไรเขาจะมีความรู้เหล่านี้อยู่นะคะจุดเริ่มต้นก็คือจุดจบนั่นแหละทุกคนนะจุดเริ่มต้นก็คือจุดจบเวลาพวกโอโซเหล่านี้จะเข้าใจนะคะเขาจะเป็นผู้นำเราไปถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะรู้สึกว่ามันลำบากก็ตาม And now what I'm saying might be difficult, but you know, even we know everything. And we have the knowledge from the beginning, as the very old souls they do, and they need to kind of
reprogram when we go up to give out the light, the energy, the knowledge from what they remember from that very far past. นะคะก็คือเราโอโซนเหล่านี้เขาก็ต้องพยายามของเขาอยู่เยอะเหมือนกันนะคะในการที่จะนำทุกๆคนนะคะก้าวเข้าสู่แสงสว่างใช่ไหมคะก้าวเข้าสู่จิตวิญญาณใหม่แต่ว่าเขาพยายามอยู่เยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาเต็มไปด้วยองค์ความรู้ต่างๆใช่ไหมคะเพราะว่าเขามาตั้งแต่แรกแล้วเขาก็เก็บเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขาจึงรู้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไรบ้างที่จะพาเราผ่านเกมทั้งหมดไปให้ได้นะคะSo when we talk about these very, very old souls, there are old souls that are coming, that are here maybe 2 cycles or 1 cycle and still are in a way old souls. You have still experience of life. But there is this 0.5% I said are those in the beginning to be here to kind of finish the cycle, to end it, to come into a higher frequency with the whole planet. This is also Mother Gaia's program. We could say program. โอ้อันนี้ยากมากเลยแคทรีนาก็คือว่าบางโอโซนนี่อาจจะมาแบบ1หรือ2ไซเคิลใช่ไหมทุก 5,000 ปีแต่บางโซก็จะบอกอาจจะถึงจุดสูงสุดแล้วอะไรเงี้ยนะคะจุดสูงสุดของเขาแล้วซึ่งhalf percent ใช่ไหมแล้วก็ Yeah, these are just this very old, the very oldest, but there are more old souls, you know, but these are this 0.5% that the very, very old souls. 0.5% do you mean 50% or 0.05%? No, I talk about 0.5% of humanity. โอเคทุกคนครูเก็บพูดผิดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะที่ว่า 0.5% คือครึ่งของมนุษย์โลกไม่ใช่นะคะครูเก็บแก้นะคะ 0.5% เท่านั้นนะคะที่เป็นโอโซนดั้งเดิมจริงๆที่เป็น 0.5 ที่อยู่บนท็อปของไซโคลแล้วที่เขาเวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้กี่ไซโคลแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มันจะมีพวกที่อยู่ท็อปแล้วจะไปแล้วจะไม่มาละอยู่ 0.5% ค่ะSo and what I said that this 0.5%, they are not all here from the beginning, as there are some ascended masters and others that are helping from the other side now, but and some are here from this side to complete that cycle. So we have completed it in 2012 and are in transition. ก็อันนี้ก็จะงงๆเลยทุกคนใครแปลได้ช่วยครูเก๋แปลมาหน่อยนะคะว่าเอาสรุปแล้วก็คือว่าไอตอนที่มันครบเนี่ย 5,000 ปีเนี่ยก็คือครบในเมื่อปี 2012 นะคะครบในปี 2012 โอเคใครช่วยครูเก๋แปลหน่อยนะคะเข้าใจใครเก็ตตรงนี้เนี่ยโอเค So it's important that, you know, it's not something like to be better to be an old soul or less good, some other new souls coming in to help the transition from a different perspective. And especially also in the physical, younger people that are born, they have already different kind of energy patterns within their body, especially those born after 2012. ทุกคนคะนอกจากจะเป็นพวกโอโซแล้วนะคะพวกโอโซที่รู้ว่าที่มีความรู้ในการที่จะนำพาเรานะคะจุดเริ่มต้นคือจุดจบเนี่ยนะคะก็จะมีพวกที่เพิ่งมาเหมือนกันค่ะทุกคนพวกที่เพิ่งมาเหมือนกันนะคะมาปฏิบัติภารกิจโดยเฉพาะเลยนะคะไม่ได้เป็นพวกโอโซนะคะโดยเฉพาะเด็กๆที่เกิดหลังปี 2012 นะคะเด็กๆที่เกิดหลังปี 2012 นะคะพวกนี้เนี่ยมาอีกยุคหนึ่งเลยนะคะที่จะมาเพื่อช่วยเหล่าพวกโอโซให้ทำงานของเขาได้นะคะ So one reason why there are so many people on the planet now is that everybody want to be here in this transition because, as I said, the first time the planet or humanity is not being destroyed, but a lot of dirt has to be cleaned out. ทุกคนคะถึงแม้ว่าการครบรอบไซเคิล 5,000 ปีของสไปรัลเวลานะคะตามปฏิทินมายานรอบนี้เนี่ยไม่ได้ถูกทำลายเหมือนตอนแอตแลนติสกับเลมูเรียนะคะแต่สิ่งสกปรก
ทั้งหลายแหล่นะคะก็ต้องถูกกวาดล้างให้สะอาดค่ะ Now just imagine what absolute great chance that it is. And this is why it is so important to wake up and not to poison our bodies now when we are in this process of moving into a higher frequency. With this negative energy poison, you cannot move on. เพราะฉะนั้นทุกคนคะถ้าทุกคนยังติดอยู่ในพลังงานลบๆนะคะอยู่ในพลังงานที่สกปรกนะคะอยู่ในพลังงานที่ negative นะคะอยู่ในพลังงานของยุคเก่านะคะทุกคนจะก้าวต่อไปไม่ได้นะคะเพราะ frequency ของเราไม่ถึงนะคะ You know how it is when somebody is losing. Nobody want to lose. And you can see very often that those who lose try to take as many into the abyss with them as possible. อะไรนะ take what Take as many down with them as they can. อ๋อนะคะทุกคนคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังนะคะก็คือว่าหลายจิตวิญญาณเนาะที่ไปต่อไม่ได้นะคะเพราะว่า frequency เขาขึ้นไม่ได้เนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นเนี่ย shift frequency ขึ้นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามในทุกวิถีทางนะคะที่จะทำให้คนที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ให้ไปนะอยู่ด้วยกันJust imagine what is happening now. Those who are falling, they will not be able to transcend into a higher frequency and will remain in that 3D frequency for, I don't know, much longer time on a different planet. It doesn't matter where because your soul is immortal. นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็คือว่าตอนนี้ก็มีอีกหลายจิตวิญญาณนะคะที่จะไปต่อในระดับที่สูงขึ้นไม่ได้ก็จะติดอยู่ที่ในโลกของพลังงานเก่านะคะแล้วก็นะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ในโลกนี้ก็ได้นะคะ So this is also a reason why some older souls are sometimes impatient and really want to go on now because it is so important that we now have, actually we have already, it's happened already, we are already in the light, but it's still playing out that game. But it's still sad to see how many people are not awake. นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็คือพวกโอโซทั้งหลายเนี่ยนะคะที่มีมิชชั่นที่จะพาคนอื่นๆไปเนี่ยนะคะจึงเหนื่อยกันมากเลยนะจึงเหนื่อยกันมากนะคะก็คือว่าก็ยังมีหลายๆคนที่ยังไม่พร้อมที่จะwake up แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งนี้นะคะ Okay, Katharina, we have the question. Does it possible that someone read book about 5D to teach?But their energy doesn't reach 5D. And when they teach people, they lead their student to the wrong way. You can read in the chat. Yeah, well, anyway, you know, everything what they teach is wrong anyway. Forget about it. That's what we all have to unlearn. You know, even what happened physically, we have to learn complete new concepts.And this is the difficulty, and this is people always want to stop with the old. They hold on. And this is the problem that we have. That's why there is such a chaos out there. นะคะก็คุณแพรใช่ไหมคะคุณแพรนะคะก็คงเป็นเหมือนที่คุณแพรคิดนะคะแล้วก็ทำให้ตอนนี้โลกมันวุ่นวายมากๆเลยนะคะเอาง่ายๆเลยเอาที่ครูเก๋รู้สึกเนี่ยกับคำถามที่คุณแพรถามมานะคะลูกเก๋คิดแบบนี้ละค่ะลูกเก๋คิดแบบที่คุณแพรคิดค่ะ Well, you know, everything what is going on now is negative is to weaken us. Like, for example, the mask. You know, the mask gives you less oxygen and you get sick because your immune system is not strong enough. And you breathe in all that stuff that actually should leave your body, fungus, bacteria that is around you, you breathe it back in. And one of my friends just had somebody die because of that black lung, because of the mask.
นะคะก็คือตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะอย่างเช่นตัวแมสใช่ไหมคะที่เราต้องใส่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะมันไม่ได้ทำให้เรามีfrequency ที่สูงขึ้นเลยนะคะทั้งหายใจไม่ได้นะคะและขาดออกซิเจนนะคะไหนจะแบคทีเรียฟังไจเชื้อราในแมสค่ะที่เราใส่ตลอดเวลานะคะแคทรีนาก็มีเพื่อนของครูคนหนึ่งนะคะที่ต้องเสียชีวิตไปนะคะจากการใส่แมสเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ So see, an old soul or whoever, what you're doing, it's very important that you start to reconnect with that divine source, with your programmer. If you don't connect with those programmers, that also the guy who bring you down here, we are lost without that helicopter. เพราะฉะนั้นทุกคนคะจิตวิญญาณเก่าแก่ทุกดวงที่อยู่ในที่นี้นะคะเกดเชื่อว่าเรามีคลื่นความถี่เดียวกันนะคะทุกคนถึงมาเจอช่องของครูเกและครูแคทรีนานะคะตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะต้องติดต่อกับเฮลิคอปเตอร์เบื้องบนที่ส่งเรามาอยู่ที่นี่นะคะต้องติดต่อนะคะต้องเชื่อมต่อนะคะสัญญาณการนำทางของเรานะคะไม่อย่างนั้นเราหลงทางแน่ๆเลยค่ะ It just is a fact that the helicopter can see more. So we have to trust ourselves and not other people. See, our belief system is making that we give our power away. We believe like in school, in wherever, what you have not experienced.is second-hand belief ทุกคนคะก็คือว่าตอนนี้นะคะก็คือเฮลิคอปเตอร์ที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ได้เป็นแหงนมองฟ้าที่ไหนนะคะอยู่ที่ไหนคะบึ้มอยู่ข้างในของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาติดต่อกับเฮลิคอปเตอร์นำทางของเรานะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ติดต่อนะคะการที่เราถูกเรียนในระบบหรืออะไรก็ตามแต่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะเราก็จะหลงทางไปหมดเลยค่ะเพราะเราจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามองลงไปกว้างๆเนี่ยมันต้องมองยังไงกันแน่นะคะ See, in fact, it doesn't matter if somebody is an old soul or not. We're all in the same situation. The old souls have certain things plus what the young souls don't have, and opposite the way too. They have more programming that they need to let go of. โอเคทุกคนคะก็คือว่านะคะการที่หลายๆคนนะคะเป็นโอโซเนี่ยนะคะข้อดีก็คือมีความรู้เยอะใช่ไหมคะมีความรู้เยอะนะคะเขาจะรู้อะไรมากมายแต่ในขณะเดียวกันนะในขณะเดียวกันเนื่องจากเขามาเกิดหลายภพหลายชาติของเขาเนี่ยเขาก็ถูกโปรแกรมไว้เยอะเหมือนกันนะคะเขาถูกโปรแกรมไว้เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหล่าโอโซทั้งหลายตอนนี้เนี่ยจึงยากมากด้วยนะคะไหนจะภารกิจที่ต้องทำไหนจะต้องลบโปรแกรมที่ถูกล้างสมองเอาไว้ออกจากตัวเองด้วยนะคะ So don't worry about it if it's someone is an old soul or not. The real interesting and important fact is that you are here right now.นะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะทุกคนก็ไม่ต้องไปแค่หรือไปตามหาหรือไปสนใจว่าใครเป็นโอโซใครเป็นนิวโซอะไรอย่างนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทุกโซในตอนนี้อยู่ที่นี่ในเวลานี้นะคะ So now the challenge is to face your responsibility and live up to what you have signed up for, no matter how old your journey on the 3D is. เพราะฉะนั้นคะไม่สำคัญว่าคุณเดินทางมาที่นี่นานมากแล้วแค่ไหนนะคะในโลก3มิติแห่งนี้นะคะทุกวิญญาณที่ได้ฟังในตอนนี้นะคะเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องรับผิดชอบและคุณจะต้องตระหนักรู้ว่าคุณเซ็นสัญญาลงมาเกิดบนโลกนี้ในตอนนี้เนี่ยทำไมเพื่ออะไรSo stand strong for who you are. Stand strong for your beliefs from your core, from the energy of love, from the energy of the divine, and visualize a happy life to bring in positive energies.
เพราะฉะนั้นนะคะก็ทุกคนต้องเข้มแข็งนะคะในการที่จะอยู่ที่จุดยืนของเราโดยที่ไม่ไปฟังคนอื่นนะคะแล้วก็จินตนาการ visualize นะคะถึงโลกที่เราต้องการความสุขที่เราต้องการนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความรักนะคะในหัวใจไม่ใช่ความกลัวนะคะเป็นแสงสว่างเป็นความรักนะคะ36 is no age No. at all. You are hundreds and hundreds and hundreds of years old. Forget about it. No. คุณแพรถ้าคุณแพรเข้าใจแบบนี้คุณแพรยังไม่เข้าใจในระดับของจิตวิญญาณนะคะนี่ยังเป็นความเข้าใจในระดับแนวราบแบบใช้ความคิดใช้สมองคิดนะคะเราไม่ได้กำลังพูดถึงอายุในโลกมนุษย์ที่มาเกิดนะคะเรากำลังพูดถึงโอโซนที่เวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้กี่รอบเพราะฉะนั้นถึงแม้ตอนนี้จะมีเด็ก1 ขวบที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถเป็นโอโซได้ค่ะ One of the first steps is also stop to identify with your human body's age. อันดับแรกนะคะคุณแพรต้องหยุดวิเคราะห์จากอายุของร่างมนุษย์นี้ที่มาเกิดในชาติภพนี้ก่อนนะคะถึงจะเข้าใจต้องเปิดใจแล้วก็ถึงจะเข้าใจนะคะอย่าใช้ความคิดของสมองมนุษย์นี้คิดนะคะมันจะไม่เข้าใจเลยนะคะ Be ready to let all the old concepts and everything go and be ready to have a life that is beautiful but we need to delete the old negative programsค่ะก็คือว่านะคะตอนนี้นะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องลบโปรแกรมเก่าๆออกจากตัวของเรานะคะคุณแพร said yes I'm so new to this คุณแพรก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะในโลกของครูเก๋กับครูแคทรีนานะคะจะเพราะว่าเราอาจจะเข้าในระดับที่ลึกมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเพิ่งมาฟังของเราเนี่ยอาจจะงงนะคะแต่ว่าให้คุณแพรค่อยๆตามไปย้อนกลับฟังคลิปของเราแต่ละคลิปนะคะแล้วก็ต้องทำความศึกษาเข้าใจโดยที่ไม่ใช้ระดับความคิดของมนุษย์คิดนะคะไม่ใช่ระดับคิดนะคะ You know, it's kind of funny that some people get that poison in their body to have a holiday somewhere. You know what? The consequences for once not having a holiday and staying at home without that poison will definitely bring a lot of benefits. ทุกคนคะก็คือว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำในตอนนี้เนี่ยก็คือพยายามลบล้างทัศนคติลบหรืออะไรลบออกจากตัวของเรานะคะอย่างบางคนบางทีเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราอาจจะไปจริงๆอาจจะไม่ดีก็ได้นะเวลาอันนี้เปรียบเทียบเฉยๆไม่ใช่หมายความว่าทุกที่นะคะบางทีการที่เราเดินทางหรือไปนั่นไปนี่นะคะอยู่บ้านอาจจะยังดีกว่าเพราะว่าการไปนั่นไปนี่กลายเป็นว่าไปรับพลังงานลบมาแทนอย่างเงี้ยค่ะSo just start to think logically. Think what is good for my body to go through this? What can I do mentally, emotionally to go through this? Like you guys, you girls with the mandalas, this gives you a very powerful energy to go through that and the help. Find whatever help you have, like also with laughter, yoga, with whatever, that you get through it. And do the best, the very, very best for your body. Get sunlight for vitamin D. Put off your mask so you can breathe. You have your brain full of oxygen. And eat good food, no junk food. ทุกคนคะก็คือว่าเท่าที่เราพูดมาทั้งหมดทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่พลังงานใหม่นะคะการล่มสลายของ 5,000 ปีเริ่มไซเคิลใหม่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะคะคือการเปลี่ยนfrequency เปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะคะโดยวิธีใดก็ได้ให้เราอยู่ในบวกนะคะอยู่ใน positive นะคะเช่นนะคะบางคนอาจจะทำมันดาล่าบางคนอาจจะฝึก laughter โยคะอย่างเงี้ยนะคะโยคะหัวเราะเนาะบางคนก็รับวิตามินนะแสงแดดอะไรอย่างนี้นะคะทานอาหารดีๆอาหารธรรมชาติที่ไม่ใช่อาหารจังก์ฟู้ดนะคะก็คือเอาตัวเองเนี่ยกลับมาให้เข้าใจความเป็นธรรมชาติของตัวเราแล้วก็โลกมนุษย์นี้ให้ชัดเจนให้คมชัดที่สุดนะคะ
And don't believe a word what mass media is telling you. It's all lies, all of it. นะแล้วก็อย่าไปเชื่อกระแสข่าวเยอะนะคะอย่าไปเชื่อข่าวเยอะนะคะกระแสข่าวยิ่งดังยิ่งอะไรทุกคนยิ่งดังยิ่งปั่นข่าวยิ่งสร้างข่าวนะคะBecause see, that's the negative guys still want to take down with them as many as possible. They control the media in the moment still. นะคะทุกคนเป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าพลังงานลบที่เขาไม่สามารถก้าวข้ามไปได้เขาก็ยังไงเขาก็ยังอยากดึงให้มากที่สุดที่จะไม่ให้ก้าวไปต่อในพลังงานใหม่ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีการครอบครองหรือควบคุมหรือคอนโทรลของพวกที่อยู่เอาง่ายๆใต้อำนาจเงินใต้มหาอำนาจหรืออะไรก็ตามแต่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะBut don't judge at the same time. We've all been there too. Everything is a step by step moving forward, and now we are at the end of that journey, in the bridge moving to another journey without dying this time. ทุกคนคะก็ทุกคนค่อยๆก้าวไปด้วยกันนะคะค่อยๆก้าวไปด้วยกันนะคะถ้าทุกคนเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะไม่สูญเสียชีวิตนะคะแล้วก็แต่ว่าเราจะค่อยๆก้าวไปด้วยกันแล้วก็เปลี่ยน frequency ของเรานะคะครูเกศก็อยากจะบอกว่าตัวYoung Living Essential Oil ที่ครูเกศเจอเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในการเปลี่ยน frequency นะคะSo I thought whatever this age of your soul, it doesn't matter. The fact that you're here matters. That's important. นะคะคุณแพรนะคะกับทุกๆคนนะคะก็คือว่าอายุไขของเราอายุในตอนเนี้ยนะคะในตอนเนี้ยร่างเนี้ยของเรานะคะไม่เกี่ยวกับอายุในตอนนี้ของเราเลยนะคะก็คือว่ามันเป็นอายุของวิญญาณของเรานะคะแล้วก็การที่เราจะก้าวเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่นะคะก็ไม่สำคัญอีกนั่นแหละนะคะว่าใครจะอายุเท่าไหร่ในตอนนี้นะคะอายุมนุษย์เนี่ยก็ไม่เกี่ยวเลยนะคะ And respect the number one law that we have, the law of free will. So everybody who want to go from the planet, who want to do something, let them go. It is their responsibility, their free will. เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนต้องจำกฎแรกของการลงมาเกิดที่นี่เลยนะคะว่าเราลงมาเกิดด้วยฟรีวิลหรือเจตจำนงเสรีของเราเองที่โอเคฉันจะมาอะไรเงี้ยFree will law of free will นะคะกฎของเจตจำนงเสรีนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะมี free will นะคะมีเจตจำนงเสรีของเราว่าเราจะรับผิดชอบชีวิตของเรามากแค่ไหนนะคะ Okay, so we have a next session. Please send us your questions so we can answer them. And bye bye. โอเคทุกคนคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามต่อไปนะคะเดี๋ยวช่วยเข้าไปเขียนในอินบ็อกซ์ให้ครูเก๋นะคะในเพจคืนเสียงหัวเราะที่หายไปบ้ายครูเก๋วรารักษ์นะคะว่าในเซสชันหน้าเนี่ยนะคะทุกคนอยากจะให้เรามาคุยเรื่องอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวครูแคทรีนาจะได้เตรียมท็อปปิกนั้นมาคุยให้เราฟังเหมือนในวันนี้นะคะโอเคทุกคนถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะไปเขียนต่อในอินบ็อกซ์เพจครูเก๋นะคะวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Bye bye.